ผมวรงค์ บุญเชิดชูนะครับเป็นเจ้าหน้าที่งานสารสนเทศคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะครับส่วนความเป็นมาของโครงการสถานีวัดฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 เนี่ยมันเริ่มจากคำถามที่ตั้งขึ้นมาว่าในช่วงที่มีปัญหามลพิษทางฝุ่นอากาศเยอะๆเนี่ยแล้วมันก็จะมีอุปกรณ์วัด PM 2.5 ออกมาขายเยอะแยะเลยนะครับคำถามอย่างแรกที่เกิดขึ้นในใจก็คือว่าความถูกต้องของข้อมูลเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณไหนนะครับงานวิจัยตรงนี้ก็เลยได้นำเอาเซ็นเซอร์วัดฝุ่นต่างๆยี่ห้อต่างๆเนี่ยมาทดสอบใช้งานดูนะครับแล้วก็เลือกอันที่มันใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดซึ่งเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับเครื่องมือวัดนะครับที่ได้ผ่านการรับรองจากกรมควบคุมมลพิษนะครับในที่นี้เนี่ยของโครงการจะใช้เครื่องของเมดวันแบม1020นะครับกับเทเลได640เป็นตัวเครื่องมือเปรียบเทียบกับเซ็นเซอร์ที่เรามาใช้นะครับซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยเราก็ได้เซ็นเซอร์ยี่ห้อหนึ่งนะครับมีลักษณะที่ให้ผลที่ over estimate ค่านะครับหรืออีกในหนึ่งก็คือวัดค่าที่วัดออกมาเนี่ยจะมีความหนาแน่นสูงกว่าเครื่องมือวัดนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะต่อมาเนี่ยเราก็มาพัฒนาในเรื่องของตัวอัลกอริทึมนะครับหรือว่าเราเรียกว่าเป็นโมเดลก็ได้นะครับเพื่อที่จะมาปรับค่าของเซ็นเซอร์ตัวนี้ที่วัดได้เนี่ยให้ใกล้เคียงกับเครื่องมือวัดนะครับของที่ได้รับรองผ่านจากกรมควบคุมมลพิษมานะครับซึ่งผลที่ได้ของงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยผลออกมาก็คือเป็นที่น่าพอใจนะครับหลังจากที่เรานำค่าวัดจากปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆมาเข้าโมเดลนะครับแล้วก็มาประเมินค่าใหม่นะครับโดยใช้ตัววิธีการที่เรียกว่า regression นะครับแต่ในที่นี้เนี่ยจะไม่ได้ใช้เป็น linear เพราะว่าข้อมูลเป็นลักษณะของ non linear เราก็จะใช้พวกpolynomial นะครับประมาณ polynomial order 4นะครับเข้ามาจับเพื่อที่จะแปลงค่าจากของเซนเซอร์เนี่ยให้มันใกล้เคียงกับค่าที่วัดจากเครื่องมือเปรียบเทียบนะครับผลที่ได้ออกมาก็คือเราจะเทสโดยใช้ค่าของ RMSE นะครับหรือค่าผิดพลาดยกกำลังสองนะครับซึ่งผลที่ได้ออกมาก็คือมีค่าบวกลบอยู่ที่ประมาณ7ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งผลที่ได้เนี่ยเราก็เอามาใช้ทดสอบในภาคสนามจริงนะครับก็คือที่วิทยาเขตมหิดลสารยานะครับอยู่ประมาณ3 เดือนนะครับแล้วก็ทำการเปรียบเทียบกับตัวเครื่องมือที่เรานำมาใช้งานนะครับก็คือเทเลได620ผลที่ได้ก็คือค่า Error เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10-15% นะครับซึ่งค่า Error ประมาณนี้เราถือว่าเซ็นเซอร์ที่เราใช้แล้วก็ปรับค่าด้วยโมเดลเนี่ยมันสามารถที่จะจับเทรนขึ้นลงของตัวความหนาแน่นฝุ่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเราก็มาใช้ในการเตือนภัยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระดับนี้แล้วนะครับเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็ส่วนของเรื่องการนำไปใช้เนี่ยก็คือคณะได้เอาเครื่องมือที่เราพัฒนาขึ้นมาเองเนี่ยเอาไปทดสอบภาคสนามที่จังหวัดลำปางนะครับติดตามวัด ติดตามอบจ.นะครับติดตามโรงเรียนของอุปกรณ์ต่างๆที่เราติดตั้งไปนะครับมันก็จะทำการส่งข้อมูลผ่านโครงข่ายโทรศัพท์มานะครับเข้ากับตัวเซิร์ฟเวอร์คณะส่วนกลางนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่เก็บข้อมูลอันที่1นะครับอันที่2ก็คือประมวลผลข้อมูลตามโมเดลที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็ในส่วนที่3เนี่ยเราได้เขียนตัวหน้ากากเพื่อแสดงผลผ่านเว็บไซต์นะครับในลักษณะของแผนที่แล้วก็มีการปักหมุดพร้อมกับโชว์ความหนาแน่นฝุ่น PM 2.5 ให้ที่ตัวหมุดแต่ละหมุดนะครับในค่าเริ่มต้นเนี่ยที่เราทำอยู่เนี่ยเราทำอยู่ของไซต์ที่ลำปางที่1นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เพิ่งทำไปก็คือจังหวัดกาญจนบุรีนะครับตรงส่วนนั้นเนี่ยเราทำไว้เพื่อเอาไว้สำหรับ
มอนิเตอร์ดูเรื่องของกลุ่มควันที่มาจากการเผาอ้อย หรือเผาพืชไร่ต่างๆนะครับซึ่งในช่วงมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาเริ่มเผาอ้อยกันแล้วนะครับควันจะเยอะมากนะครับแล้วความเกี่ยวข้องกับ SDG ของทางมหาลัยเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ SDG หมายเลข 13 ทางด้าน Climate Action นะครับเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์หรือสถานีวัดฝุ่นเนี่ยเราสามารถที่จะมาใช้ในการมอนิเตอร์ดูเทรนด์ข้อมูลว่าช่วงไหนนะฝุ่นขึ้นหรือฝุ่นน้อยนะครับเพื่อที่จะให้กับให้ความระมัดระวังกับกลุ่มคนเสี่ยงบางกลุ่ม พวกที่แพ้อากาศหนักๆนะครับหรือมีปัญหาทางเดินหายใจเนี่ยทำการหลีกเลี่ยงก่อนออกจากบ้านเป็นต้นนะครับ